สุพรรณบุรีเสร็จวันที่10วันที่11ที่นครสวรรค์ก็มีแห่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นช่วงวันที่10ก็แห่กลางคืน11แห่กลางวันค่ะไปกันได้นะคะค่ะไปดูสภาพอากาศของวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในวันไหว้อากาศก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศออกมาเมื่อตอน5 นาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะคะบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วค่ะจะปกคลุมไปจนถึงวันที่8 กุมภาพันธ์ 2559 ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณนี้มีอากาศหนาวเย็นลงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงค่ะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าอากาศก็หนาวเย็นลงอย่างที่วันนี้สัมผัสกันได้ในหลายๆพื้นที่ด้วยนะคะส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงค่ะบริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยคลื่นสูง 2-4 เมตรประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะคะส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังช่วงวันที่7 ถึงวันที่ 8 นี้ค่ะ